สวัสดีครับสถานีรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมักจะมี3ตัวนี้อยู่นะครับสัญลักษณ์คือสีแดงคือตรงหน้าเป็นสัญลักษณ์ของการรถไฟประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ SBB นะครับเป็นการรถไฟสวิตเซอร์แลนด์ในภาษาเยอรมันนะครับ CFF เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ FFS นะครับเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ3ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือเป็น3ภาษานี้นะครับก็อาจจะมีภาษาโรมันส์ด้วยแต่ว่าภาษาหลักๆที่ใช้กันก็จะมีเยอรมันฝรั่งเศสอิตาเลียนนะครับดังนั้นการรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจึงมีทั้ง3สัญลักษณ์ที่เขียนไว้ตัวนี้นะครับตัวย่อนะครับ